เปิดกุญแจสตาร์ทสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาด Air Flow Meter รถ Toyota Vigo ปัญหาคือกระดาษเหยียบคันเร่งรถไม่ค่อยตอบสนอง หรือตอบสนองก็ตอบสนองช้า ต้องใช้เวลานาน สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง สาเหตุคือมีฝุ่นและคราบสกปรกเกาะติดที่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ และเซ็นเซอร์วัดปริมาตรอากาศ การเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือ น้ำยาล้างแผงวงจร ไขควงแฉก มัลติมิเตอร์ ถอดซ็อกเก็ตสายไฟ Air Flow Meter วิธีการใช้มือข้างที่ถนัดทำการบีบที่ซ็อกเก็ตให้เขี้ยวล็อกอ้าออกแล้วก็ทำการดึงออกจากเทอร์มินอล ถอดสกรูยึด Air Flow Meter ด้วยไขควงแฉกควรระวังหัวแฉกเยินนะครับเวลาคลายออก อันที่สองก็คือระวังสกรูหล่นหายนะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็ก อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะครับเวลาถอดในส่วนของสกรู Air Flow Meter ดึง Air Flow ออกจากกรองอากาศด้วยมือสำหรับข้อนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็หลังจากที่เราคลายสกรูออกแล้วก็ใช้มือข้างที่ถนัดนะครับดึง Air Flow ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบคราบสกปรกนะครับเช่นคราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่นคราบกระเหม่าที่เล็ดลอดจากกรองอากาศผ่านมาแล้วก็เกาะอยู่ที่ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิแล้วก็เซ็นเซอร์วัดปริมาตรอากาศนะครับตรวจสอบเซ็นเซอร์วัดปริมาตรอากาศจากภาพนะครับตัววัดปริมาตรอากาศมีความสกปรกนะครับมีฝุ่นไปเกาะอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถวัดปริมาตรอากาศได้ถูกต้องนะครับจึงทำให้การฉีดน้ำมันนี่ผิดเพี้ยนไปนะครับนี่คือสาเหตุของรถวิ่งไม่ออกหรือไม่ตอบสนองในการขับขี่นะครับเตรียมน้ำยาล้างแผงวงจรเพื่อสำหรับฉีดล้างในส่วนของน้ำยาที่ใช้ทำการทำความสะอาดตัว Air Flow Meter ก็คือยี่ห้อ eSeed X นะครับหาซื้อได้ตามร้านซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเช่นร้านอมรนะครับวิธีใช้งาน eSeed X ในการทำความสะอาดน้ำยา eSeed X นะครับเป็นน้ำยาที่เหมาะสำหรับทำความสะอาดพวกนักกดแท็กอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับในระบบคอมพิวเตอร์พวกโทรศัพท์บ้านพวกมือถือเนี่ยก็ใช้ได้นะครับวิธีใช้ก็คือฉีดสเปรย์นะครับลงบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดเพียงเท่านี้ก็จะพบว่าจะเคมีซึ่งเป็นสารละลายบริสุทธิ์เนี่ยจะสามารถละลายคราบน้ำมันฝุ่นละอองจาระบีและสิ่งสกปรกได้อย่างง่ายได้นะครับคุณสมบัติก็คือระเหยเร็วโดยไม่ทิ้งคราบสกปรกไว้บนพื้นผิวนะครับไม่มีสื่อไฟฟ้าไม่มีสีไม่เป็นอันตรายต่อสีหรือพลาสติกยางนะครับส่วน Air Flow Meter ก็ใช้ตัวสเปรย์นะครับตัว Exit X Exit X ฉีดเข้าไปตรงจุดที่เราต้องการที่จะทำความสะอาดนะครับมันก็จะไล่คราบฝุ่นคราบน้ำมันที่ติดอยู่ที่เซ็นเซอร์ Air Flow Meter นะครับให้หลุดออกนะครับดังภาพที่แสดงนะครับก็ฉีดเข้าไปบริเวณนี้เป็นบริเวณจุดที่วัดปริมาตรอากาศที่ไหลผ่านนะครับจากกรองอากาศเข้าไปที่เทอร์โบนะครับก็จะเห็นได้ว่าคราบสกปรกที่ติดกับ Air Flow Meter ก็จะไหลออกมากองอยู่กับพื้นนะครับกองอยู่กับกระดาษที่ผมใช้รองเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีคราบฝุ่นคราบละอองเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการทำความสะอาดในส่วนของ Air Flow Meter ที่สกปรกนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าฝุ่นที่ติดมากับตัว F4 มิเตอร์ก็จะไหลไปกองอยู่ที่พื้นนะครับ วิธีการก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้น้ำยาที่ใช้ในการล้างเนี่ยมันจะต้องถูกตามวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือน้ำยาล้างแผงวงจรนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ เช่นร้านซ่อมร้านอมรนะครับ ร้านซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับวิธีการล้าง การตรวจสอบสภาพหลังจากการล้าง หลังจากที่เราทำความสะอาดโดยการฉีดน้ำยาล้างแผงวงจรเข้าไปที่ตัว Air Flow Meter นะครับในส่วนของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ก็ทดลองใช้ตัวคัตตอนบัดนะครับมาลองเคลียร์ดูนะครับว่ามันยังมีคราบดำๆอยู่หรือไม่นะครับ ถ้ามีอยู่ก็ทำการฉีดน้ำยาเพิ่มอีกก็ได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคในการตรวจสอบนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาด ตรวจสอบสภาพ Air Flow หลังจากล้าง จากภาพก็คือตัววัดปริมาตรอากาศนะครับ จะมีอยู่2เส้นนะครับ ก็ต้องสะอาดนะครับ ไม่มีเศษสกปรกติดคราบสกปรกหลงเหลืออยู่นะครับ หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำยาล้างแผงวงจรนะครับ ภาพต่อมานะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราใช้น้ำยาล้างตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในส่วนของ F4 มิเตอร์นะครับ ก็จะสะอาดนะครับ การตรวจสอบค่าความต้านทาน วิธีวัดความต้านทานของ F4 มิเตอร์นะครับ เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับในการวัดโดยการเปิดไปที่ตำแหน่งวัดค่าความต้านทานนะครับ แล้วกดเลือกปุ่มวัดค่าความต้านทานนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้เซนเซอร์นะครับสายสัญญาณของมัลติมิเตอร์นะครับจิ้มไปที่เทอร์มินอลของสายไฟเทอร์มินอลของ F4 นะครับเพื่อวัดค่าความต้านทานด้วยอุณหภูมิอยู่ที่20องศานะครับอุณหภูมิห้องอยู่ที่20องศาค่าต้องขึ้นอยู่ที่2.21ถึง2.69โอห์มนะครับอันนี้คือค่ามาตรฐานในส่วนของ F4 ที่มีสภาพปกตินะครับประกอบ F4 เข้ากับกรองอากาศนะครับนำ Air Flow Meter ที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับมาสวมลงในรูยึดตัว Air Flow Meter นะครับในตำแหน่งเดิมนะครับดังภาพที่แสดงนะครับประกอบบ้วนยึด Air Flow Meter 2 ตัวหลังจากที่เราติดตั้ง Air Flow ลงตำแหน่งแล้วนะครับก็ให้ใช้ไขควงแฉกนะครับประกอบบ้วนสกรูยึดกับ Air Flow Meter นะครับยึดเข้ากับกรองอากาศให้แน่นนะครับยึดให้ตึงๆมือนะครับจุดขันแรงมากเดี๋ยวหัวมันเยินนะครับเพราะทอร์กมันไม่สูงมากนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการเสียบซ็อกเก็ตเข้ากับตัวเทอร์มินอลของ F4 มิเตอร์นะครับให้ดังคลิกนะครับให้ล็อกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะโชว์นะครับทดลอง Start Engine หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับจากภาพก็คือเรามาสตาร์ทเครื่องด้านในห้องตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับรอบก็จะอยู่ที่ประมาณ750 rpm นะครับแล้วก็ตรวจที่หน้าปัดนะครับก็ต้องไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับถ้ามีไฟโชว์แสดงว่า F4 มิเตอร์เสียนะครับหลังจากนั้นก็มาตรวจสอบด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ต้องอยู่ในสภาพที่นิ่งนะครับไม่สั่นไปมาครับถ้าเครื่องยนต์มีอาการสั่นผิดปกติก็แสดงว่าอาจจะมีความเสียหายเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่เราถอดออกไปล้างทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับการวัดแรงดันไฟฟ้าของ Air Flow Meter เปิดกุญแจสตาร์ทเร่ง
ลองเหยียบสุดๆค้างไว้ดิฮะเหยียบคันเร่งค้างไว้เหยียบคันเร่งค้างไว้ครับก็หลังจากที่เราล้าง Air4 ไปเรียบร้อยนะครับก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับ Air4 นะครับก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับวัดมวลของอากาศนะครับเพื่อควบคุมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำหรับฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับในเครื่องยนต์โดยการวัดมวลอากาศให้กับ ECU นะครับเพื่อควบคุมการฉีดน้ำมันในการสันดาปของเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์นะครับถ้า Air4 สกปรกเนี่ยจะทำให้ ECU เนี่ยสั่งฉีดน้ำมันมากขึ้นนะครับทำให้เกิดเขม่านะครับผลที่ตามมาก็คือเครื่องยนต์จะสั่นผิดปกติหรือมีเสียงดังผิดปกตินะครับก็เป็นได้นะครับรวมถึงเวลาที่เราเหยียบคันเร่งนะครับอาจจะเหยียบไม่ออกนะครับหรือไม่ตอบสนองนะครับเวลาที่เราต้องการเร่งเครื่องนะครับถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนะครับเราก็สำหรับผู้ที่ใช้รถนะควรทำความสะอาดเช่นเดียวกับกรองอากาศนะครับเช่นเวลาเราเป่ากรองอากาศเราควรจะถอด Air4 มาเป่าด้วยมาล้างด้วยนะครับแต่ไม่ควรเป่านะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ขาดได้นะครับหรือทำให้ไอตัวAir4 มันเกิดขาดได้ถ้าใช้ลมเป่าห้ามใช้ลมเป่านะครับใช้ตัวน้ำยาทำความสะอาดในส่วนของแผงวงจรนะครับในการฉีดเข้าไปอย่างตัวอย่างในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการล้าง Air4 meter ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์ต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ